ไม่ต้องทำไม่ต้องใหญ่มากนะคะแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะใบผักชีสะระแหน่แล้วก็ใบโหระพาค่ะแค่นี้นะคะแล้วก็พยายามตะล่อมเอานิ้วนางค่ะขวาเป็นนิ้วนางแล้วก็ปิดอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะปอเปี๊ยะสดเวียดนาม ถ้าสมมุติถ้าเราไม่ทานเลยนะคะก็ใช้พลาสติกไอ้นี่ค่ะพลาสติกที่ใช้สำหรับห่ออาหารนะคะพลาสติกใสห่อไว้ก่อนพอเราจะทานแล้วค่อยแกะออกนะคะเสร็จแล้วเอากรรไกรตัดนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพอจะทานแล้วค่อยแกะออกมา